สวัสดีครับครูก๊อฟ10 บิตนะครับวันนี้ฟิสิกส์วันนี้ 8.1 ชนิดของคลื่นครับก่อนที่จะไปจำแนกชนิดของคลื่นต้องรู้ก่อนว่าคลื่นเกิดขึ้นได้อย่างไรคลื่นเกิดจากการถ่ายเทพลังงานนะครับการถ่ายเทพลังงาน1 ครั้งก็จะเกิดเป็น1ลูก2 ครั้งก็2ลูก3 ครั้งก็จะเป็นลูกแบบนี้และมันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าคลื่นพวกนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านี่คือการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้พลังงานตรงไหนมีพลังงานเยอะมันก็จะมีแอมพลิจูดเยอะนะครับตรงไหนมีพลังงานเยอะก็จะมีแอมพลิจูดเยอะนะครับตัวนี้ก็คือแอมพลิจูดนะครับก็จะเป็นลูกๆแบบนี้แอมพลิจูดพวกนี้หรือพลังงานพวกนี้จะแฝงตัวอยู่ในรูปแบบต่างๆเช่นความดันความสูงมาดูตรงนี้สักหน่อยนะครับความสูงอย่างเช่นน้ำทะเลคลื่นของน้ำทะเลการเกิดสึนามิสมมติว่าทะเลเป็นแบบนี้นะครับนี่ทะเลก็จะมีน้ำถ้าคลื่นอยู่ในที่น้ำลึกมันก็จะมีเนื้อสารค่อนข้างสูงใช่ไหมค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพลังงานก็สามารถกระจายได้ไปทั่วก็จะเฉลี่ยแล้วก็จะน้อยมันก็จะได้แค่นี้แต่ถ้าเมื่อไหร่เข้ามาใกล้ฝั่งมากๆนะครับพลังงานมันมีเนื้อสารในการถ่ายเทพลังงานน้อยดังนั้นจึงต้องทำให้ตัวเองให้มีพลังงานเปลี่ยนพลังงานไปเป็นพลังงานสักแทนนะครับเพราะฉะนั้นที่ใกล้ๆฝั่งลูกคลื่นก็จะสูงนะครับจึงเป็นเหตุทำให้เกิดสึนามิที่มันสูงนั่นแหละนะครับซึ่งคลื่นพวกนี้นะครับสามารถจำแนกออกเป็น2แบบนะครับคลื่นแบ่งออกเป็น2แบบก็คือ1คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่และอีกอันนึงคือคลื่นกลนะครับไปต่อครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็จะมีสนามไฟฟ้าแล้วก็สนามแม่เหล็กตั้งฉากกันนะครับเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันแล้วก็จะเป็นลูกสลับกันไปแบบนี้นะครับซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไม่อาศัยตัวกลางไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับและมีอัตราเร็วแสงครับอัตราเร็วเท่ากับแสงอัตราเร็วแสงไม่อาศัยตัวกลางอัตราเร็วแสงครับก็คือประมาณ 2.997 คูณ 10 กำลัง 8 เมตรต่อวินาทีในสุญญากาศนะครับซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราจะเรียนอีกทีในบทที่14เรียนอย่างละเอียดในบทที่14นะครับซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถจำแนกตามความยาวคลื่นหรือความถี่ได้ประมาณนี้นะครับคือมีรังสีแกมมารังสี X อุลตราไวโอเลตแสงที่เรามองเห็นอินฟราเรดไมโครเวฟคลื่นวิทยุนะครับก็จะมีประโยชน์และโทษแล้วก็เดี๋ยวได้เรียนกันในบทที่14ทีหนึ่งนะครับต่อไปคลื่นกลก็จะเป็นคลื่นที่อาศัยตัวกลางครับในการเคลื่อนที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับเมื่ออาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ก็จะจำแนกออกเป็นอีก2แบบก็คือคลื่นตามขวางและก็คลื่นตามยาวนะครับคลื่นตามขวางเป็นยังไงนี่นะครับดูคลื่นก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีตัวคลื่นเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเห็นไหมครับแอมพลิจูดสูงๆเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้แต่การเคลื่อนที่ของเนื้อสารมันเป็นยังไงการเคลื่อนที่ของเนื้อสารเห็นไหมครับคลื่นลงเนี่ยคลื่นลงสลับกันไปแบบนี้จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ของเนื้อสารเนี่ยมันขวางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่นั่นเองเลยจึงเรียกคลื่นแบบนี้ว่าคลื่นตามขวางนะครับแน่นอนคลื่นตามยาวก็คล้ายๆกันนะครับเหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละพิจารณาคล้ายๆกันเลยนะครับซึ่งการเคลื่อนที่ก็จะไปข้างหน้าเห็นไหมครับตรงที่มีแอมพลิจูดเยอะก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเห็นเป็นลูกคลื่นเห็นไหมครับ
ค่อยๆสไลด์ไปด้านข้างด้านขวาเห็นไหมทีนี้มาดูตัวเนื้อสารก็จะเคลื่อนที่ตรงไหนมีพลังงานมากก็จะเคลื่อนที่บีบอัดกันนะครับตรงไหนมีพลังงานน้อยก็จะเคลื่อนที่ออกห่างกันมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับซึ่งจะเห็นทิศทางการเคลื่อนที่ของเนื้อสารกับการเคลื่อนที่ของตัวลูกคลื่นเองเป็นแบบนี้จึงเรียกสิ่งนี้ว่าการเคลื่อนที่คลื่นจึงเรียกสิ่งนี้ว่าคลื่นตามยาวนะครับโอเคก็มีเว็บไซต์มาแนะนำนะครับครูก๊อป10 บิตในนี้จะเป็นหลักสูตรเรียนออนไลน์นะครับมีวิดีโอให้ดูแล้วก็มีโจทย์ให้ทำนะครับแล้วก็มี Facebook แฟนเพจนะครับครูก๊อป10 บิตอันนี้เอาไว้ไลฟ์สดทำโจทย์ทั่วไปนะครับแล้วก็มี YouTube นะครับเอาไว้อัปโหลดวิดีโอการสอนนะครับโอเคครับวันนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ